สวัสดีครับวันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องแบบจำลอง D-Region Absorption Predictions หรือDRAP ของ NOAA เรามีข้อมูลเจาะจงมาเลยว่าทำไมนักวิทยุสมัครเล่นถึงต้องสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า DRAP เนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไงกับการสื่อสารด้วยคลื่นสั้นหรือ HF โดยเฉพาะช่วงที่สภาพอวกาศมันแปรปรวนมากๆ แล้วเราจะเอาไปใช้งานจริงได้ยังไงบ้างครับผมแล้วก็มีคำถามที่ผมว่าน่าสนใจมากคือทำไมบางทีไอ้เจ้าชั้นบรรยากาศ D-Region เนี่ยมันถึงกลืนสัญญาณวิทยุเราไปสมดเลยจนแบบติดต่อระยะไกลไม่ได้เลยมันเกิดอะไรขึ้นครับค่ะ เริ่มจาก DRAP ก่อนนะคะ คือมันเป็นเครื่องมือพยากรณ์แบบเรียกว่า real time เลยค่ะ ว่าสัญญาณ HF ที่เราใช้กันความถี่ 3-30 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยกำลังจะถูกดูดกลืนหรือว่าจางหายไปแค่ไหน อ๋อครับซึ่งอันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะเวลามีปะทุสุริยะหรือโซลาร์แฟลร์ใช่ไหมครับ หรือมีพวกอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์เข้ามา มันจะช่วยบอกเราว่าความถี่ต่ำสุดที่พอจะใช้ได้ หรือ LUF เนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่แล้ว ใช่เลยค่ะ ทำให้เราต้องอาจจะต้องเปลี่ยนย่านความถี่กันเลย ถูกต้องค่ะ คือปกติเนี่ยการสื่อสาร HF ไกลๆเราต้องอาศัยให้คลื่นมันสะท้อนจากชั้นบรรยากาศสูงๆ อย่างชั้น F2 กลับลงมา ครับแต่ก่อนจะถึงชั้น F2 เนี่ยสัญญาณมันต้องวิ่งผ่านชั้น D ที่อยู่ต่ำกว่าก่อนประมาณ 50-90 กิโลเมตร อืมซึ่งชั้น D นี่แหละค่ะคือตัวปัญหาเลย มันเป็นตัวกลางที่สูญเสียพลังงานสูง คือมันดูดกลืนพลังงานคลื่นวิทยุไป โดยเฉพาะความถี่ต่ำๆนี่จะโดนเยอะหน่อย อ๋อหมายความว่ายิ่งความถี่ต่ำอย่างเช่นย่าน80เมตร40เมตรนี่คือจะโดนหนักกว่าเพื่อนเลย ใช่เลยค่ะ การดูดกลืนเนี่ยมันแปรผกผันกับกำลังสองของความถี่ พูดง่ายๆก็คือ absorption ประมาณ1ส่วน f กำลังสองเพราะฉะนั้นความถี่ต่ำมากๆ อย่าง 3.5 เมกะเฮิรตซ์หรือ 80 เมตรเนี่ยจะถูกดูดกลืนได้รุนแรงกว่าความถี่สูงๆ อย่าง 14 เมกะเฮิรตซ์หรือ 20 เมตรมากๆ เลยค่ะ ครับแล้วปกติเนี่ยชั้นดีมันจะหายไปตอนกลางคืนนะคะ เพราะมันต้องอาศัยแสงอาทิตย์ นั่นทำให้นักวิทยุสมัครเล่นสามารถใช้ย่านต่ำๆอย่าง 80 หรือ 40 เมตร ติดต่อระยะไกลหรือเล่น DX ได้ตอนกลางคืน อ่า แต่พอมีเหตุการณ์จากดวงอาทิตย์เข้ามาปุ๊บเนี่ยสถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปเลย แล้วเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างที่ทำให้ดีลับต้องเข้ามาช่วยเราดู หลักๆที่ดีรับจำลองผลกระทบนะคะ มีอยู่ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกคือ short wave fade out หรือ SWF SWF ใช่ค่ะ บางทีก็เรียกว่า sudden ionospheric disturbance หรือ SID อันนี้เกิดจากรังสี X พลังงานสูงมากๆที่มาจากการปะทุสุริยะหรือโซลาร์แฟลร์นั่นแหละค่ะ ครับรังสี X เนี่ยเดินทางเร็วมากประมาณ 8 นาทีก็ถึงโลกแล้ว พอมันมาถึงมันก็จะทำให้เกิดไอออนในชั้นดีอย่างรวดเร็ว รุนแรงมากๆ เฉพาะซีกโลกที่เป็นกลางวันนะคะ อ๋อเฉพาะฝั่งกลางวัน ใช่ค่ะ ทำให้เกิดการดูดกลืนสัญญาณ HF อย่างฉับพลันเลย ความรุนแรงแค่ไหนก็ดูได้จากระดับ R scale ของ NOAA ตั้งแต่ R1 ถึง R5 ค่ะ R1 ถึง R5 นะครับแล้วอีกอย่างล่ะครับ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่า polar cap absorption หรือ PCA ค่ะ PCA อันนี้จะต่างออกไป คือเกิดจากอนุภาคโปรตอนพลังงานสูง ที่ตามรังสี X มาทีหลัง อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงหรือเป็นวัน อืมอนุภาคพวกนี้จะถูกสนามแม่เหล็กโลกนำพาให้พุ่งเข้าชนบรรยากาศบริเวณขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ค่ะ มันจะไปสร้างชั้นดีที่หนาแน่นมากๆ บริเวณขั้วโลก ครับ ทำให้เกิดการดูดกลืนสัญญาณที่รุนแรงแล้วก็ยาวนานเป็นวันๆเลย โดยเฉพาะกับเส้นทางที่ต้องผ่านขั้วโลกหรือที่เรียกว่า transpolar path ค่ะ โหอันนี้นานเลยนะครับเข้าใจแล้วครับทีนี้เวลาเราดู DRAP เนี่ยเราต้องดูค่าอะไรเป็นพิเศษครับ ตัวเลขที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคือ highest affected frequency หรือ HAF HAF ค่ะคิดง่ายๆเหมือนมันเป็นเพดานหรือพื้นของความถี่ณตำแหน่งนั้นๆนะคะสัญญาณวิทยุที่มีความถี่ต่ำกว่า half เนี่ยจะถูกดูดกลืนอย่างหนัก อาจจะถึงขั้นใช้งานไม่ได้เลย อ๋อ เพราะฉะนั้น half มันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับ LUF หรือความถี่สุดที่ใช้งานได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินนั่นเองค่ะ เข้าใจแล้วครับเหมือนเป็นเกณฑ์เลยว่าต่ำกว่านี้ไม่น่ารอดแล้วแผนที่ DLAB เนี่ยเห็นมีหลายแบบมีแบบทั้งโลกมีแบบขั้วโลกมันต่างกันยังไงครับค่ะ หลักๆก็มีแผนที่โลก global map กับแผนที่ขั้วโลก polar map
แผนที่โลกเนี่ยจะแสดงผลกระทบหลักๆจาก SWF คือผลจากรังสี X นะคะ ครับ โดยจะใช้เกณฑ์การดูดกลืนแค่1 dB ก็เริ่มแสดงสีแล้ว เพื่อให้เราเห็นภาพรวมผลกระทบแม้จะเล็กน้อยก็ตาม โดยเฉพาะในซีกโลกที่เป็นกลางวัน อืม1 dB ก็เริ่มเห็นแล้ว ใช่ค่ะ แต่แผนที่ขั้วโลกเนี่ยจะใช้เกณฑ์ที่เข้มกว่ามาก คือต้องดูดกลืนถึง10 dB ถึงจะแสดงสีชัดเจน โห ต่างกันเยอะเลย ค่ะ เพราะว่าต้องการเน้นแสดงผลกระทบที่รุนแรงจาก PCA บริเวณขั้วโลกโดยเฉพาะเลยค่ะ อย่างที่บอกว่า PCA มันทั้งรุนแรงและยาวนานกว่า SWF มากสำคัญมากถ้าเราจะติดต่อสื่อสารข้ามขั้วโลก ชัดเจนเลยครับ สมมุติว่าเกิดแฟลร์ขึ้นมา ผมเปิด DRAP ดูแล้วเห็นค่า HAF บนเส้นทางที่ผมจะติดต่อเนี่ยมันปาเข้าไปถึง15 เมกะเฮิรตซ์แบบนี้ ผมควรทำยังไงดีครับ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ ถ้า HAF ขึ้นไปถึง15 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย แปลว่าย่านความถี่ต่ำๆ อย่าง 40 เมตร 7 เมกะเฮิรตซ์ หรือ 80 เมตร 3.5 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย น่าจะใช้งานไม่ได้แน่นอนละ ครับ แม้กระทั่ง 20 เมตร 14 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งต่ำกว่า 15 เมกะเฮิรตซ์ ก็ยังมีความเสี่ยงสูงมาก กลยุทธ์ก็คือต้องหนีขึ้นไปใช้ความถี่ที่สูงกว่า HAF ค่ะ ในกรณีนี้ก็อาจจะต้องลองไปใช้ย่าน 15 เมตร 21 เมกะเฮิรตซ์ หรือ 10 เมตร 28 เมกะเฮิรตซ์ดู ถ้าสภาพการแพร่กระจายคลื่นในขณะนั้นมันเปิดพอดีนะคะ อ๋อ แสดงว่าในสถานการณ์แบบนี้ ย่านความถี่สูงหน่อยอย่าง 20 เมตร 15 เมตร 10 เมตร กลายเป็นพระเอกไปเลย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นค่ะ ย่านความถี่สูงๆพวกนี้มักจะยังพอใช้งานได้ หรืออย่างน้อยก็ได้รับผลกระทบน้อยกว่ามาก เพราะว่าคลื่นความถี่สูงมันมีพลังงานพอที่จะทะลุชั้นดีที่กำลังปั่นป่วนไปได้ง่ายกว่า ครับ ส่วนย่านต่ำๆนี่อาจจะเงียบสนิทไปเลย หรือที่เขาเรียกว่า black out นั่นแหละค่ะ อืม แล้วถ้าเส้นทางที่ต้องการติดต่อมันต้องผ่านขั้วโลกล่ะครับ อันนี้ทำไง อันนี้ต้องดูแผนที่ขั้วโลกเป็นหลักเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าค่า HAF ตรงบริเวณขั้วโลกมันสูงมากๆ จากผลของ PCA เนี่ย ก็ควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางนั้นไปก่อนเลย ครับ อาจจะต้องรอหลายวันหน่อยกว่าสถานการณ์ PCA จะคลี่คลายลงค่ะ แล้วมันมีโอกาสที่สถานการณ์จะกลับมาปกติไหมครับ หรือมีเทคนิคอะไรช่วยได้บ้างไหม มีค่ะ มีโอกาสเสมอ อย่างแรกคือเราอาจจะใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาพลบค่ำหรือที่เรียกว่า Gray Line นะคะ Gray Line ใช่ค่ะ ช่วงนั้นชั้นดีมันจะเริ่มสลายตัวเพราะไม่ได้รับแสงอาทิตย์ อาจจะพอทำให้ย่านต่ำๆกลับมาใช้ได้บ้าง หรืออีกทางคือติดตามดูนาฬิกาฟื้นตัวหรือ recovery clock ที่อยู่ใน DRAP เองเลย มันจะพอบอกได้ว่าอีกนานแค่ไหนสถานการณ์ SWF จะดีขึ้น แล้วเราจะกลับไปใช้ย่านต่ำได้ อ๋อ มีนาฬิกาบอกด้วย ค่ะ แล้วก็สำหรับพวกงานสื่อสารฉุกเฉินหรือ EMCOM นะคะ ถ้าระดับการแจ้งเตือนมันสูงถึง R3 หรือมากกว่านั้นเนี่ย อาจจะต้องเตรียมแผนสำรองไว้เลย เช่น อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้โหมดดิจิทัลที่มันทนสัญญาณรบกวนได้ดีกว่า อย่างพวก FT8 หรืออาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ความถี่อื่นที่ไม่ใช่ HF ไปเลย หรือถ้าเป็นการสื่อสารระยะไกลมากๆ ก็อาจจะลองใช้ความถี่ NVIS ที่สูงกว่า HF ไปนิดหน่อยค่ะ ครับผม ฟังดูแล้วสรุปได้แล้วว่า DRAP เนี่ยมันไม่ใช่แค่การพยากรณ์อากาศอวกาศธรรมดา แต่มันเป็นเครื่องมือเชิงปฏิบัติการที่สำคัญมากเลยนะครับ มันช่วยแปลงข้อมูลฟิสิกส์อวกาศที่ดูซับซ้อน ให้กลายเป็นแนวทางที่จับต้องได้ ที่นักวิทยุสมัครเล่น หรือคนใช้ HF เอาไปใช้ได้จริง ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญก็คือการทำความเข้าใจค่า HAF แล้วก็หลักการง่ายๆที่ว่าหนีขึ้นสูงเมื่อ HAF มันเพิ่มขึ้นนะคะ หนีขึ้นสูง ค่ะ การปรับไปใช้ความถี่ที่สูงกว่า HAF คือกุญแจสำคัญเลยในการที่จะพยายามรักษาการติดต่อสื่อสารเอาไว้ในช่วงที่เกิดการดูดกลืนสัญญาณรุนแรง ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในโลกปัจจุบันที่การสื่อสารมันสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ และสภาพอวกาศก็ดูเหมือนจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ด้วยเนี่ย ไอ้แบบจำลองแบบ real time อย่าง DRAP มันอาจจะมีบทบาทมากขึ้นในการวางแผนการสื่อสารไม่ใช่แค่ในวงการวิทยุสมัครเล่น แต่รวมไปถึงในชีวิตประจำวันของเราในอนาคตได้ยังไงบ้างนะครับ ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะว่าเทคโนโลยีนี้จะพัฒนาไปช่วยในด้านอื่นๆ ได้อีกแค่ไหน